สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรือในโลกใบนี้วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรือฟริเกตชั้นโมกามิของญี่ปุ่นซึ่งกำลังแข่งขันกับเกาหลีใต้ในโครงการเรือฟริเกตรุ่นใหม่ของออสเตรเลียกันค่ะญี่ปุ่นได้เปิดตัวโครงการ DEX เพื่อพัฒนาเรือฟริเกตอเนกประสงค์รุ่นใหม่โดยมีจุดประสงค์เพื่อทดแทนเรือรบรุ่นเก่าชั้นอาบุคุมะจำนวน6ลำขนาด 2,500 ตันในระยะแรกโครงการ DEX ได้วางแผนที่จะสร้างเรือฟริเกตขนาดเล็กความเร็วสูงโดยมีระวางขับน้ำมาตรฐานประมาณ 2,000 ตันและติดตั้งระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบวอเตอร์เจ็ตเป้าหมายของโครงการคือเพิ่มประสิทธิภาพการพรางตัวนำระบบอัตโนมัติมาใช้เพื่อสามารถปฏิบัติการได้ด้วยลูกเรือเพียงไม่กี่สิบคนปรับปรุงความสามารถด้านเครือข่ายเพื่อสามารถทำงานร่วมกับเรือรบขนาดใหญ่ในการปฏิบัติการร่วมกันยิ่งไปกว่านั้นระบบอาวุธได้รับการออกแบบให้เป็นแบบโมดูล่าหมายความว่าสามารถปรับเปลี่ยนระบบอาวุธให้เหมาะสมกับภารกิจที่ต้องการได้ระบบอาวุธหลักประกอบด้วยระบบต่อต้านอากาศยานระบบต่อต้านเรือดำน้ำระบบต่อต้านเรือผิวน้ำและระบบภารกิจลาดตระเวนแนวคิดนี้เกิดขึ้นหลังการสิ้นสุดของสงครามเย็นพร้อมกับการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1990 เมื่อกระแสการลดอาวุธแพร่หลายไปทั่วโลกประเทศในสหรัฐอเมริกาและยุโรปเริ่มตระหนักว่าการสร้างเรือแยกประเภทตามวัตถุประสงค์เฉพาะกิจเช่นเรือพิฆาตต่อต้านอากาศยานหรือเรือพิฆาตอเนกประสงค์เรือรบเหล่านี้มีราคาแพงใช้งานได้ไม่หลากหลายด้วยเหตุนี้จึงเกิดแนวคิดการออกแบบโมดูล่าขึ้นโดยมีหลักการคือสร้างเรือรบที่มีเซ็นเซอร์คุณภาพสูงเป็นพื้นฐานและสามารถติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมกับภารกิจนั้นๆได้ตามต้องการแนวคิดนี้ช่วยให้เรือรบมีความยืดหยุ่นมากขึ้นสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามสถานการณ์โดยไม่จำเป็นจะต้องสร้างเรือเฉพาะทางมาตัวอย่างเช่นหากต้องการออกไปปฏิบัติภารกิจต่อต้านอากาศยานเรือจะติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานก่อนออกทะเลสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินเรือจะติดตั้งขีปนาวุธล่อนโจมตีภาคพื้นดินในกรณีของภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำเรือจะติดตั้งอาวุธสำหรับต่อต้านเรือดำน้ำโดยเฉพาะวิธีนี้ช่วยให้เรือลำเดียวสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้หลากหลายโดยเพียงแค่เปลี่ยนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เหมาะสมกับภารกิจนั้นๆกล่าวคือจุดมุ่งหมายคือการพัฒนาเรือรบที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทุกรูปแบบโดยการเปลี่ยนโมดูล่าไปมาแนวคิดนี้ปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นในยุทธศาสตร์ Distribute Lethality ของกองทัพเรือสหรัฐประกาศในปี 2015 ตามยุทธศาสตร์นี้เป้าหมายคือผลิตเรือรบจำนวนมากในราคาที่ถูกกว่าเรือฟริเกตแบบเดิมเรือเหล่านี้จะมีเซ็นเซอร์ที่ทรงพลังสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายเช่นการปฏิบัติการและควบคุมต่อต้านอากาศยานต่อต้านเรือผิวน้ำการทำสงครามทุ่นระเบิดกวาดทุ่นระเบิดต่อต้านเรือดำน้ำและการปฏิบัติการพิเศษด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับสูงมีความสามารถในการแบ่งปันข้อมูลจากเซ็นเซอร์แนวคิดนี้มุ่งเน้นการสร้างกองเรือที่มีความยืดหยุ่นมีประสิทธิภาพสูงและมีราคาที่เหมาะสมโครงการ DEX ของญี่ปุ่นมีเป้าหมายในการสร้างเรือรบอเนกประสงค์ที่มีราคาไม่แพงและสามารถปฏิบัติการได้หลากหลายโดยใช้แนวคิดใหม่นี้โครงการนี้มุ่งเน้นการพัฒนาเรือรบที่มีต้นทุนที่ต่ำมีความสามารถหลากหลายสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามภารกิจต่างๆเรือรบที่พัฒนาขึ้นโดยใช้แนวคิดการออกแบบโมดูล่าและระบบอัตโนมัตินี้คือเรือ LCS ของกองทัพเรือสหรัฐเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกองทัพเรือญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าเรือ LCS ของกองทัพเรือสหรัฐจะประสบความล้มเหลวในท้ายที่สุดจึงได้คัดค้านอย่างมากต่อการพัฒนาเรือรบตามแนวคิดนี้และในที่สุดเรือรบ LCS ของกองทัพเรือสหรัฐก็ประสบความล้มเหลวตรงตามที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกองทัพเรือญี่ปุ่นได้คาดการณ์ไว้แม้ว่าแนวคิดการให้อาวุธยุทโธปกรณ์เป็นระบบโมดูล่าจะดูมีประสิทธิภาพแต่ในความเป็นจริงแล้วกลับพบปัญหาดังนี้จำเป็นจะต้องพัฒนาโมดูลสำหรับทุกภารกิจต้องจัดซื้ออาวุธทุกประเภทที่เข้ากับโมดูลเหล่านี้ผลลัพธ์ก็คือต้นทุนต่อลำของเรือรบกลับสูงขึ้นซึ่งตรงข้ามกับที่คาดการไว้นอกจากนี้ยังพบปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นด้วยเช่นต้นทุนการเก็บรักษาต้องซื้อและเก็บโมดูลทั้งหมดไว้ที่ท่าเรือเกิดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาโมดูลและอาวุธที่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่และต้นทุนการบูรณาการการรวมอาวุธทุกประเภทเข้ากับเรือลำเดียวทำให้ค่าใช้จ่ายในการบูรณาการของระบบสูงขึ้นปัญหาในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเรือต้องกลับไปที่ฐานทัพเรือเพื่อเปลี่ยนโมดูลให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทำให้เสียเวลาในการตอบสนองต่อวิกฤตการณ์จริง
ปัญหาเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าแนวคิดที่ดูมีประสิทธิภาพในทฤษฎีอาจจะไม่สามารถนำไปปฏิบัติจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยปัญหาเหล่านี้เรือรบ LCS ของกองทัพเรือสหรัฐจึงกลายเป็นภาระที่มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่สูงตามรายงานที่กองทัพเรือสหรัฐเสนอต่อรัฐสภาในการปลดประจำการเรือในปี 2024 เรือ LCS Jackson ซึ่งเพิ่งเข้าประจำการได้เพียง 9 ปีและเรือ LCS Montgomery ซึ่งเพิ่งเข้าประจำการได้เพียง 8 ปีหลังจากเห็นความล้มเหลวของสหรัฐอเมริการัฐบาลญี่ปุ่นได้ดำเนินการดังนี้คือยกเลิกโครงการ DEX ทันทีเปลี่ยนแปลงแผนเป็นโครงการ 30 FFM แทนโดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาเรือพิฆาตรุ่นใหม่เพื่อทดแทนเรือฟริเกตชั้นอาซากิริและทดแทนเรือฟริเกตชั้นอาบุกุมะและเริ่มโครงการ 30 FFM ทันทีเรือฟริเกตที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นี้เป็นชั้นโมกามิโดยชื่อโมกามิมีที่มาดังนี้ตามข้อมูลที่ได้ค้นพบส่วนตัวเกิดขึ้นในทศวรรษ 1930 หลังจากการประชุมจำกัดอาวุธทางทะเลที่ลอนดอนซึ่งมีการจำกัดระหว่างขับน้ำของเรือรบหลักกองทัพเรือญี่ปุ่นได้สร้างเรือโมกามิเป็นเรือลาดตระเวนเบาติดตั้งปืนขนาด 5 นิ้วต่อมาได้ดัดแปลงเป็นติดตั้งปืนขนาด 8 นิ้วทำให้กลายเป็นเรือลาดตระเวนหนักเรือโมกามินี้ได้ถูกใช้ในสงครามแปซิฟิกเรือฟริเกตชั้นใหม่นี้จึงได้รับชื่อมาจากเรือลาดตระเวนหนักโมกามิที่ใช้ในสงครามแปซิฟิกนั่นเองต่อมาเรามาดูคุณลักษณะของเรือฟริเกตชั้นโมกามิกันค่ะขนาดเรือฟริเกตชั้นโมกามิได้รับการออกแบบใหม่ให้มีระวางขับน้ำ 5,500 ตันขนาดนี้ใหญ่กว่าแผนเดิมของโครงการ DEX มากกว่า 2 เท่าระบบขับเคลื่อนใช้ระบบ CODAG ระบบนี้ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ระบบ CODAG ลักษณะการทำงานคือประกอบด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่มีประสิทธิภาพสูงเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ที่มีกำลังสูงแต่ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงต่ำกว่าวิธีการทำงานที่ความเร็วต่ำใช้เครื่องยนต์แบบดีเซลเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงในขณะที่ความเร็วสูงเพิ่มกำลังโดยใช้เครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์เข้าร่วมเรือฟริเกตชั้นโมกามิใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ CODAG ประกอบด้วยเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce MT30 เป็นเครื่องยนต์ที่ดัดแปลงมาจากเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนสำหรับเครื่องบินปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานในเรือเครื่องยนต์ดีเซลใช้เครื่องยนต์ MTU ของประเทศเยอรมนีดังนั้นจะมีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลแยกต่างหากด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลมีหน้าที่ผลิตไฟฟ้าสำหรับใช้ภายในเรือและจ่ายไฟให้กับระบบอุปกรณ์ต่างๆบนเรือฟริเกตชั้นชุนนำที่พัฒนาโดยเกาหลีใต้ซึ่งกำลังแข่งขันในโครงการเรือฟริเกตรุ่นใหม่ของออสเตรเลียใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ CODLOG ระบบ CODLOG ทำงานดังนี้ที่ความเร็วต่ำใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเรือในขณะที่ความเร็วสูงใช้เครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ในการขับเคลื่อนระบบนี้ถือเป็นระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดโดยมีข้อดีคือประหยัดพลังงานที่ความเร็วต่ำมีกำลังสูงเมื่อต้องการความเร็วมีความยืดหยุ่นในการใช้งานระบบ CODLOG มีข้อได้เปรียบด้านพื้นที่เนื่องจากไม่จำเป็นต้องติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแยกต่างหากเพื่อผลิตไฟฟ้าภายในเรือและยังมีข้อดีคือแทบไม่มีเสียงรบกวนเนื่องจากใช้มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยเหตุนี้จึงคาดการณ์ว่าเรือรบที่พัฒนาในอนาคตจะใช้ระบบ CODLOG เป็นหลักเหตุผลที่เรือชั้นโมกามิใช้ระบบ CODAG ดูเหมือนว่าเป็นการเลือกใช้วิธีที่มีความเสถียรมากกว่าเทคโนโลยีใหม่เนื่องจากมีการยกเลิกโครงการ DEX เดิมและเปลี่ยนแผนเรือชั้นโมกามิได้ติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ OPY2 บนเสาอัจฉริยะทั้ง 4ซึ่งเสานี้ได้รวบรวมเอาเซ็นเซอร์ต่างๆเข้าไว้ด้วยกันแม้ว่าประสิทธิภาพของเรดาร์ AESA รุ่น OPY2 จะไม่ได้เปิดเผยออกมาแต่มีการระบุว่าได้มีการเปลี่ยนองค์ประกอบของเรดาร์ทำให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเรดาร์ FCS-3A รุ่นก่อนถึง 2 เท่าหรือมากกว่าค่าข้อมูลเป็นไปตามข้างต้นเมื่อพิจารณาจากความสามารถของเรดาร์ FCS-3A รุ่นเดิมที่มีระยะตรวจจับประมาณ 300 กิโลเมตรและสามารถทำการรบกับเป้าหมายได้พร้อมกัน 12 เป้าหมายแล้วสามารถประเมินได้ว่าเรดาร์ OPY2 น่าจะมีระยะตรวจจับประมาณ 500-600 กิโลเมตรและสามารถทำการรบกับเป้าหมายได้พร้อมกันประมาณ 20 เป้าหมายซึ่งถือว่าเป็นเรดาร์ระดับเดียวกับระบบ Aegis นอกจากนี้เรดาร์ OPY2 ยังมีความสามารถพิเศษที่เรดาร์อื่นไม่มีนั่นก็คือการมีฟังก์ชันสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการซึ่งสามารถส่งคลื่นรบกวนได้ด้วยซอฟต์แวร์
อาวุธที่ติดตั้งบนเรือชั้นโมกามิที่ประจำการอยู่ในปัจจุบันนี้ประกอบด้วยระบบป้องกันพิสัยใกล้ซีลามแทนระบบ CIWS โดยมีพิสัยการยิงไกลกว่าที่ 9 กิโลเมตรเครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ Type 17 ปืนใหญ่ขนาด 5 นิ้ว MK.45 ระบบยิงแนวดิ่ง VLS 16 เซลล์อุปกรณ์วางทุ่นระเบิดเฮลิคอปเตอร์ Seahawk สำหรับการปราบเรือดำน้ำขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำโซน่าต่อต้านเรือดำน้ำและในอนาคตมีแผนที่จะติดตั้งเรือไร้คนขับสำหรับกวาดทุ่นระเบิดและโดรนใต้น้ำเพิ่มเติมขีปนาวุธที่ใช้ได้แก่จรวดต่อต้านเรือดำน้ำไทป์ 07 ที่ญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นเองขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ESSM ที่มีพิสัยการยิง 50 กิโลเมตรสำหรับเรือชั้นโมมิก้าที่จะสร้างใหม่ในอนาคตจะมีการใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่พัฒนาจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ Type 03 โดยเพิ่มบูสเตอร์เพื่อขยายพิสัยการยิงซึ่งจะมาแทนที่ขีปนาวุธ ESSM และกำลังพัฒนาขีปนาวุธล่อนแบบล่องหนซึ่งเป็นรุ่นต่อจากขีปนาวุธ Type 17 โดยใช้การออกแบบล่องหนคล้ายขีปนาวุธ JASSM ของสหรัฐอเมริกาและมีพิสัยการยิงประมาณ 1,000 กิโลเมตรขีปนาวุธล่องหนรุ่นใหม่นี้จะมีกำหนดการติดตั้งบนเรือรบตั้งแต่กลางทศวรรษ 2030 เป็นต้นไปอย่างไรก็ตามน่าประหลาดใจที่เรือฟรีเกตชั้นโมกามิทั้ง 6 ลำที่สร้างขึ้นมาจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับการติดตั้งระบบยิงแนวดิ่ง VLS ส่งผลให้ยังไม่สามารถปฏิบัติการใช้ขีปนาวุธได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากการยกเลิกโครงการ DEX ที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนเป็นโครงการเรือฟริเกตรุ่นใหม่ 30 FFN แทนทำให้งบประมาณไม่ได้รับการจัดสรรอย่างเพียงพอด้วยเหตุนี้เรือฟริเกตชั้นโมกามิทั้ง 6 ลำที่สร้างขึ้นในปัจจุบันจึงประสบปัญหาร้ายแรงก็คือต้องปฏิบัติการโดยไม่มีขีปนาวุธเป็นระยะเวลาหนึ่งเรือชั้นโมกามิสามารถปฏิบัติการได้ด้วยลูกเรือน้อยกว่า 100 คนเนื่องจากระบบอัตโนมัติอย่างไรก็ตามเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำต่อต้านอากาศยานต่อต้านเรือผิวน้ำและกวาดทุ่นระเบิดได้ตามที่วางแผนไว้ในโครงการ DEX เดิมจะมีการติดตั้งอาวุธจำนวนมากส่งผลให้เรือมีระวางขับน้ำที่ 5,500 ตันซึ่งถือว่าเป็นเรือฟริเกตขนาดใหญ่มากแม้จะมีขนาดใหญ่แต่กลับมีพื้นที่จำกัดทำให้สามารถติดตั้งระบบยิงแนวดิ่ง VLS ได้เพียง1ชุดที่มี 16 เซลล์เท่านั้นซึ่งถูกวิจารณ์ว่าไม่เพียงพอสำหรับการป้องกันภัยทางอากาศและถือเป็นจุดอ่อนของเรือชั้นนี้ตามแผนใหม่การสร้างเรือชั้นโมกามิจะลดลงจาก 24 ลำเหลือเพียง 12 ลำและญี่ปุ่นกำลังดำเนินโครงการ FFM ใหม่เพื่อพัฒนาเรือฟริเกตรุ่นใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยมีระวางขับหนาประมาณ 6,500 ถึง 7,000 ตันเรือฟริเกตรุ่นใหม่นี้คาดว่าจะเป็นเรือรบที่มีขีดความสามารถสูงกว่าโดยได้รับการปรับปรุงแก้ไขจุดอ่อนต่างๆที่พบในเรือชั้นโมกามิและท่านผู้ชมคิดว่าเรือรุ่นใหม่นี้ญี่ปุ่นจะเพิ่มเทคโนโลยีอะไรเพิ่มเข้าไปในเรือรุ่นนี้เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะและการสนับสนุนช่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ